Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 4 of the documentary I Promised You the Moon. We're now heading into that that episode that a lot of people talk about and what goes on behind the scenes. Let's see. So we have Jai and Tay getting closer and closer, and flirtatious nature. We also have Oya's hair color change at this point, I believe. So I wonder if they put in that kind of washout color. Do you know the one where you wash your hair after a few times and the color runs out? Usually, people who get their hair dyed that bright, it fades very quickly. And I think these last crux of episodes are going to be really important on how they put everything together because of people's reaction to this episode, or what this episode will be mainly based about it. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. So February, oh, he's going to get his hair color change. Okay. For the shooting. So it is actually getting dyed. ยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่ตอนเราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนภายนอกแต่ข้างในแล้วก็ยัง Well, yeah, he won't be the same on the inside. He's still, yeah, loves him. โรแมนติกอ่ะ Okay, so they actually they dyed it and then made it red. It wasn't a washout color then. คุยกันอยู่ว่าที่จริงมันจะเป็นผมสีอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดง I liked it on him. ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเราต้องทำสีผมนะ Sometimes you have to change your hair color. You have to do a lot sometimes as an actor. ในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันลำบากมากเลยนะแบบนี้มันอยู่ในไหนนี่สามเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะก็สาย Well, yeah, it will fade quite quickly. ไม่สีแหละ2-3 รอบเหมือนตัวคาแรคเตอร์โอเอ๋วเองเนี่ยครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมีนิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอู๋ในเรื่องอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลย Oh, that's true. He does. มันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเยอะเลย I forget he changed his hair color so much. ไปบ้านเลยเขาสีผมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ Well, I guess you can consider it a new start. กล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกันเราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกเห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะ Makes sense. ไปดูละครมาเหรอละครลงเล็กอ่ะมึงไม่ชอบหรอ But he made the assumption. I remember this. He makes the assumption that he wouldn't like it. But I think he's fallen asleep before when they've gone to see plays. ถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะถูกปะล่ะหลังจากที่เราลดความคาดหวังในตัวเอ๋วว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไปเราก็เดินตามความฝันของเราโอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วอะไร Yeah, they're being themselves. จะมีเวลามาทำหรอ ละครที่มึงเล่นทั้งทีอ่ะเป็นไงกูก็อยากช่วยไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาด Yeah, he wants to show how much he still cares for him. แต่ว่าอย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็แคร์เตะเหมือนเดิมเหมือนตลอด Just because you change doesn't mean your love for someone has to always change. This episode, though. Oh. Definitely one of the harder episodes to watch near the end. ใจก็จะเริ่มทำละครดีเทลซึ่งเอาเต๋มาเล่นเป็นพระเอกลองเติมความหมายในทุกการกระทำของเราดูนะ ตัวละครใจเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละ He's also the character that knows how to manipulate everyone to his best แต่ abilities. เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายในจูบกันสักประมาณ1 ก็เอาครับ Okay.
Yeah, because he always gets what he wants. แฝงขึ้นมานิดนึง บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับเพราะจริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทก็จะเป็นคนที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮ่ห้าแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วย Yeah, this is their most important scenes together, I guess. ก็จะฟิลลิ่งปะแบบ หัวเราะสิ ไม่ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้เลย The little music playing. ยิงมันเราจะทำไงดีครับกอง จัดการมัน ยิงมันเลยแคทเธอรีนปิ้ว Interesting. เรื่องสำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงนะ ถ้ามึงจำไม่ได้แล้ว I'm glad they shot it here. ที่อื่นนะ It really did bring an intimacy. วิธีอะไรวะ สร้างอันใหม่ทับไปเลย จำรายละเอียดมาด้วยนะกูสอนไปหมดแล้ว เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความ Yeah, and he doesn't know how to handle เรื่อง that. เซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแหละแล้วพอเต๋ต้องไปเล่นเลิฟซีนในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะ Here we go with memory recall. เต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว It is one of those moments when you realize his character does it to remember what it's like, but it's not done. It's ill-willed. You know, there's the intention behind it is not nice. ไม่กลับไปนอนหออยากนอนกับมึงมากกว่า Told you there's a lot of people that usually watch you do these type of scenes. He has this way when เสร็จแล้วเขานอนต่อใช่ไหม he touches people's แล้วเขานอน face. ไปก่อนที่เราจะ Like the actor does it and the character of Tay เรา does ก็มองไป this. ก่อนก็ได้นะมองจนรู้สึกว่าอยากจะลูบอ่ะค่อยลูบเทคไทม์หน่อย And they've got the taking pictures behind as well. คิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับหลังเขา ซ้อมเลยแล้วกันสมมติจูบปุ๊บเข้าอย่างนี้ อาจจะไม่ถึงขั้น ไม่ถึงขั้นนี้อย่างนี้อย่างนี้ I'm glad they were asking questions though. โอ้ยก็ได้ See? ก็พลิกกลับสู้กันไปสู้กัน เพราะเขาพลิกกลับมาแล้วผมพลิกกลับมา ใช่ เคลียร์นอกเงี้ยนะพร้อม and action This was a really nice scene. Without thinking about what the intentions were. ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับเต๋มันค่อยๆรีคอร์ขึ้นมาได้ น้ำมันสูงขึ้นมาก Yeah, they don't have to worry about the tide anymore. สนามหญ้าหน้าบ้าน ก็แก้ปัญหากันที่ทำชายหาดปลอมขึ้นมาเลยก็คือเอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่พ้นหายแล้วก็ให้ทีมอาร์ตแบบขนทรายมาเททรายถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าก็ยังอยู่บนหาดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีเดี๋ยวรอ That's smart of them. You still get a glimpse of the sea. ได้เลยโอเอ๋วเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ Also, to be just shirtless in front of all of these people, just to do an intimate scene, is quite nerve-wracking. ไม่หรือว่าอย่างนี้เลยไปเลยไปได้ไหมขอลองตามฟิวเดี๋ยวนะขอลองได้
It works, yeah. Interesting that they went back to this scene. I guess to incorporate the mixture of this with the present day sex scene. น้องก็เล่นกันแบบว่าเกินคาดหมายเกินคาดมากๆโอเคผ่านแล้วแหละผ่าน He's embarrassed. Here we go. มันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกัน ซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆ ชื่อ concept of touch ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับเลิฟซีน About being able to touch someone on consent and how. เดี๋ยวกูเริ่มให้ก่อน Yeah. Because you can't just go up and kiss someone in a ขอจับไหล่ rehearsal. ได้ปะ ได้ กูขอจับแขนมึงคืนเหมือนกัน I do think in this moment it really speaks to their characters and what they actually truly want in this moment, which is different things between Jai and Tae. เซ็กซ์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่คอมฟอร์ตที่จะไปจับตัวเขาแบบเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนที่คอนเซ็ปต์นั้นมันคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราขอจับแขนเธอได้ไหมเราขอจับไหล่เธอได้ไหมเราขอจับหัวได้ไหมตลกทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่าจับยังไม่ได้พูดเลยมันเราจับครั้งแรกโดยที่เราขอแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับจับขาจับ Yeah, it makes sense, and it's a great way to build consent between มัน actors. คือการไอซ์เบรกกิ้งแหละการไอซ์เบรกกิ้งแหละ ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆ เราก็เอาคอนเซ็ปต์ทันแหละมาใช้เลย See, look how shy they are and embarrassed. ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอายเพราะจับไปแล้วไปคิดว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไงไปรู้สึกแทนเขาเยอะต้องแก้ค่ะ They need to let go, but it's the first workshops. ลองดูว่าตัดทิ้งไปว่าเราไม่ใช่บิวกินเราไม่ใช่โอ้ที่มาเกรงใจอายุเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่าง It's this quick shift in the way they look when they act. สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore สมมติว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าซีนนี้มันเป็นความรู้สึกไหนเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปก่อนว่าเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เล่น Workshops are extremely important. มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย พร้อม Yeah, the 6th of February. จะทำให้คนลุมด่าเราทั้งประเทศเราก็ต้องทำออกมาให้ได้ Yes, you do. Now get to ไม่ it. ผิดนะครับ Your character is very guilty. แต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกัน2คนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็นำไปสู่การจูบ คือมองหน้ากันทีแรกขำกับว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบจะมาจูบเราเหรออะไรเงี้ยแต่เหมือนพอเราต้องแบบมันหลุดจากสมาธิ Look how shy เหมือนมันต้องใช้สมาธิ Oh มันต้อง is in that ให้ moment. ได้ก่อน Oh, จะเข้าไปจูบ PP. มันเล่นไม่ได้ I remember this scene. กูขอจูบมึงได้ปะเหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่าณจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าแล้วมันตรงกับเรา Yeah, I said this, that they have the same kind of tunnel vision. อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย He sees someone who literally sees the way he views his career. มึงทำได้แล้วนะจำความรู้สึกเนี่ยไว้ใช้ในซีนนะ
เราอยากจะเล่าว่าสายตาดูนั้นมันเห็นภาพอะไรแต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น POV Which is smart of him not to do POV เป็น view. แบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่3ที่มามองว่าคนเนี้ยเขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรอะน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็น Such a smart ในจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น thing the director did there. Yeah, look. And see how they moved into a position? They were in a different place. I really like how this is shot. And all the different types of cameras they use. พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วเห็นเขาจูบกันเราก็แบบมันมีความแบบขำด้วยอ่ะเพราะในชีวิตจริงเขาคงไม่มานั่งจูบกันอ่ะพี่เข้าใจปะแล้วแบบ Well, no, they're acting. ซีรีส์เขาจูบกันก็แบบ รู้ได้ไงเลิกก่อนนี้อาจจะไปจูบกันมา อะไร อะไรอย่าง เงี้ย เงี้ยก็ แล้ว ได้ แบบอ้าอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็ขำๆครับก็สนุกดี เป็นพี่ชายสุดที่รักกันดีแล้ว Oh, you had a reaction from people. เราว่า EP 3มันเป็น EP ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆอย่างเช่น PP ก็คือไปทำผมมาใหม่แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีนี้แบบปกปิด Secretly livid. ไม่ดูแล้วคือ เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัดเดี๋ยวเปลี่ยนไปเหมือนใครไปกับน้องเซอร์ไพรส์นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสีแดงเซอร์ไพรส์นิดนึง ส่วนฝั่งบิวกินกับโอมเนี่ยก็ต้องมาเล่นเลิฟซีนกันซึ่งทั้งสอง Considering they're such good เต็ friends, มที่มาก you could, ๆดูแล้วเราไม่ and you wouldn't think they were การ nervous. แสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริงเส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป จริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมาซิงค์กันกับอะไรที่ See, scenes like this, I love the improvisation of them before they get into that very important สิ่ง sex ที่เราอยาก scene. พูดจริงๆมันจะรออยู่ข้างหน้าที่มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อน Getting your hair changed, the color of it changed, though is a small thing. It is something that sometimes, an actor has to be careful of in case of other work or if they're even allowed to. Some actors have to ask permission to get a hair cut or something like that during a show because obviously they're supposed to look a certain way. I'm glad they spoke about the dedication of the actors. This is what this documentary felt like. It felt like showing how dedicated they were to getting this episode out. Especially, I think, because the director knew this would be a very important episode. I think they all knew because it's going to be a big shift in how people view certain characters in this show, and I think it did. Maybe they didn't expect the backlash they got from it from some fans, but I know they probably expected at least a discussion to be had about it. And then them talking about the feelings of the characters, which we knew about because you could sense it. And I really liked how they shot it. Like they were using a lot of different cameras, a lot of different angles. They're using different ways to monitor it. So one was looked like it was self-motivated moving. There was ones on dollies. There was ones on tracks. There was static. There was very different formulas used for angles with the cameras. I also like the improv that they had about their sex scene and just allowing the two actors to kind of bounce off one another. And I will say, as much as they did a good job with the Tay and Jai kiss, when you watch the behind the scenes, you see how comfortable Bilkin and PP are with one another. And what I like is I forget that sometimes they were acting, and watching PP Grit do what he did, it seemed as if he was actually genuinely tired. And then watching their, I guess, it's after it's filmed, I imagine, or maybe during, maybe near the end, where they're both sat down talking and they're doing their interviews. It's interesting to watch their reactions when they're talking about certain scenes. It feels like sometimes they got embarrassed, sometimes they seemed like they didn't want to be there, but they still laugh and joke. And I honestly, again, I feel like this is just showing us how close the two actors have come. Because I guess when they're shooting something like this, if you think about it, the first one took quite a while to film in terms of with workshops and all of that. This is a year later, so they've been doing this for over a year
for these two shows. And when you're good friends with someone, you can kind of confide in them, talk with them about stuff, and they've grown their characters together. And definitely, you saw that in this special. Thank you for watching.